สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับก็มาคุยในเรื่องของแรงบิดหรือว่าทอร์กนะครับที่หลายๆท่านถามเข้ามาคำนวณยังไงเลือกเทอร์โบยังไงเลือกเกียร์ยังไงนะครับซึ่งผมก็ตอบไปหลายครั้งแต่ว่าวันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังให้ทุกท่านเห็นภาพเรื่องแรงก่อนเรื่องโมเมนต์ก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าทุกท่านชื่นชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับในช่องทางนี้นะครับผมโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับเรื่องของแรงนะครับซึ่งวันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยเล่นกันตอนเด็กๆนะครับก็คือไม้กระดกนะครับไม้กระดกก็จะมีจุดหมุนอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับผมก็จะสมมุติว่าไม้กระดกสองข้างนี้ระยะห่างจากจุดศูนย์กลางนะเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นแรงที่ฝั่ง F1 กับ F2 เนี่ยจะเท่ากันแต่ถ้าวันหนึ่งเราขยับไม้กระดกนะครับให้มีระยะทางไม่เท่ากันนะครับด้านนี้สมมุติว่ามากกว่าฝั่งนู้น2เท่านะครับเฉพาะระยะทางนะมากกว่า2เท่านะครับสิ่งที่หลายท่านเดาได้ก็คือไม้กระดกนี้จะเอียงไปไหนนะครับถ้าแรงกดเท่ากันนะแต่ระยะทางฝั่งนี้มากกว่าฝั่งนู้น2เท่าแน่นอนครับมันจะเอียงมาทางนี้มันจะเอียงยกอย่างนี้นี่ก็คือเรื่องของโมเมนต์นะครับเรื่องของโมเมนต์สูตรของโมเมนต์หรือว่าทอร์กเนี่ยคือ T เท่ากับ F คูณกับ R นะครับซึ่งแปลว่าทอร์กตัวนี้แปรผันโดยตรงกับระยะทางยิ่งน้อยทอร์กยิ่งน้อยนะครับถ้าแรงบิดเท่าเดิมเพราะฉะนั้นเราจะมาโยงยังไงครับกับตัวเซอร์โวกับเกียร์หรืออุปกรณ์อื่นๆในการออกแบบระบบอัตโนมัติของเราแน่นอนอยู่แล้วนะครับเซอร์โวทุกรุ่นของ Panasonic นะครับหรือว่าของยี่ห้อไหนก็แล้วแต่มีทอร์กของตัวมันเองนะครับวันนี้ผมยกตัวอย่างของ Panasonic นะครับซึ่งเซอร์โวของ Panasonic ก็จะมีทอร์กอยู่ตามตารางนี้นะครับวันนี้ผมยกตัวอย่างตัว750วัตต์ของ Panasonic นะครับก็จะมีแรงบิดอยู่ที่ 2.39 ก็คือแรงบิดที่จุดหมุนตรงนี้นะครับแรงบิดเมื่อกี้เราคุยกันนะไม้กระดกอยู่อย่างนี้แรงอยู่ข้างนอกนะครับแรงอยู่ข้างนอกแรงทำจากด้านนอกมางัดเด้งกันตรงนี้นะครับแต่คราวนี้กลับกันนะครับแรงอยู่ที่จุดหมุนตรงนี้นะครับแม้ว่ามอเตอร์ตัวนี้สามารถจ่ายแรงออกมาได้ 2.3 นิวตันเมตรแล้วถ้าผ่านเกียร์เรโชเท่าไหร่ก็คูณเข้าไปตัวอย่างที่เอายกมานี้เรโช10นะครับเรโช10ก็แปลว่าแรงที่จุดหมุนตรงนี้นะครับสูงสุดหรือว่าเรททอร์กนะครับก็อยู่ที่ 23.9 ครับเอา 2.39 คูณ 10นะได้ 23.9 ทีนี้มันจะไปยังไงต่อนะครับไอแรงบิดตรงนี้นะ 23.9 ถ้าคูณกับระยะทางระกลับกันแล้วนะเพราะว่า t มันอยู่ฝั่งซ้ายนะ t ของสมการ t เท่ากับ f คูณกับ r ทีนี้ t ตรงนี้คือ 23.9 แล้วก็ย้าย r มาหารนะครับก็เอา 23.9 หารระยะทางสมมุติว่าระยะทางคือ2นะครับเอา2มาหารมันก็จะเหลือ14นะครับนิวตันนะหน่วยจะเป็นนิวตันทันทีนะครับเพราะว่าแรงที่ออกจากเทอร์โบเป็นนิวตันเมตรพอหาระยะทางหน่วยต้องเป็นเมตรนะหน่วยต้องเป็นเมตรนะครับเซนติเมตรเป็นมิลลิเมตรไม่ได้นะต้องเป็นเมตรเท่านั้นนะครับในการเอามาคำนวณสูตรจะได้รู้ว่าเทอร์โบตัวนี้มีแรงบิดชิ้นงานที่ระยะทางเท่านี้เท่าไหร่นะครับคิดว่าหลายท่านคงจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับแต่ว่าผมยกตัวอย่างให้อีก2แอปพลิเคชันนะที่เรามาคุยกันวันนี้เลยนะครับก็คือตัวบอลสกูกับตัวแลกพิเนียนครับเราใช้ R นะครับก็คือหลายท่านนึกภาพไม่ออกนะบอลสกูจะต้องมาต่อเข้ากับที่ปลายเพลาแบบนี้นะต่อผ่านคัพปิ้งแน่นอนระยะ R ที่จะเอาไปใช้ในคำนวณก็คือระยะ R ของตัวบอลสกูสมมุติว่าบอลสกูตัวนี้มีไดมิเตอร์อยู่ที่32ระยะ R ก็คือเอาไดมิเตอร์หาร2นะครับ R ก็เท่ากับ16ก็เอา16มิลลิเมตรเนี่ยหารพันนะครับแล้วจะไปใส่หน่วยในสมการเมื่อกี้นี้นะครับก็จะได้ค่าแรงที่จะเกิดขึ้นในการขับน้ำหนักที่อยู่ข้างบนนี้นะครับอีกแบบนึงก็คือแหลกพีเนียนนะครับแหลกพีเนียนเนี่ยก็เราใช้ R ที่เกิดจากตัวไดมิเตอร์ของพีเนียนนะครับทีนี้ไดมิเตอร์ของพีเนียนต้องระวังให้ดีนะระวังหลงกลนะครับหลายๆท่านวัดไดมิเตอร์ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้นะจริงๆแล้วนะครับไดมิเตอร์หรือว่า R ที่จะเอาไปใช้คำนวณนะครับจะต้องเป็น W นะครับอยู่ในตารางนะครับเปิดค่าในตารางดูเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจากจุดศูนย์กลางจนถึงระยะที่ฟันขบกันนะครับไม่ใช่ระยะปลายฟันนะระยะที่ฟันขบกันนะครับก็จะเป็นช่องของ dw เอา dw หาร2นะครับก็จะได้ r ตัวนั้นมาใช้คูณในสมการเพื่อใช้เลือกเทอร์โบเลือกเกียร์นะครับที่จะใช้ในการขับภาระโหลดของแต่ละงานนะครับก็หวังว่าทุกท่านครับจะได้ไอเดียดีๆในการเลือกใช้เกียร์เลือกใช้เทอร์โบนะครับโดยใช้สูตรที่ผมอธิบายให้ฟังเมื่อกี้นะครับก็จะได้เอาไปใช้ในตารางครับหลายท่านอยากเห็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามชมได้ในเว็บไซต์ของโปรช็อปนะครับในช่องของการคำนวณโหลดนะครับมีให้เลือกหลากหลายแบบทั้งบอลสกูแบกพีเนียนเวลไดหรือว่าเป็นโพซิชันเนอร์นะครับมีให้เลือกหลายแบบลองเข้าไปลองติดตามชมกันได้นะครับแต่ผมก็จะพยายามอัปเดตข้อมูลตรงนั้นเพื่อให้ทุกท่านได้นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ
แล้วก็อย่าลืมถ้าท่านมีโปรเจกต์ใดๆนะครับที่อยากจะให้ช่วยออกแบบติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็ซัพพอร์ตสินค้าทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่เทอร์โบเกียร์แลกพีเนียนไกด์เวย์นะครับมีให้ทุกท่านครบจบที่นี่เลยนะครับที่เดียวนะครับตัว PLC ทัชสกรีนอะไรก็มีหมดเลยนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ